ต้นไม้เยอะแล้วก็เป็นต้นแบบสูงที่แบบอายุเยอะเหมือนเป็นคุณปู่อะไรอย่างนี้เลยนะครับหน้าบ้านนี้ก็มะขามเลยครับแล้วก็มีคุณพ่อปลูกไว้ตั้งแต่เมล็ดนะครับมะฮอกกานีพวกแคนาพวกปีบครับพยอมเนาะเยอะมากครับคือมีความหลากหลายของต้นไม้พืชพันธุ์มากเลยครับแล้วโอ๊คก็บอกที่ว่าพื้นที่เดิมคือมันเป็นป่าค่อนข้างจะแบบรกๆเลยใช่ไหมฮะไม่เชื่อว่าอยู่ในย่านสุขุมวิทเลยนะครับโอ้โหอยู่เหมือนอยู่ในป่าครับเสียงลมเสียงฝนเสียงฟ้าเนี่ยคือสัมผัสได้ถึงเจ้าของบ้านที่ทำไมชอบไปอยู่นอกบ้านเป็นส่วนมากในเวลากลางวันแต่สิ่งที่มันมีความน่าสนใจก็คือจากบ้านเดิมเนี่ยเจ้าของเขาก็อยากจะสร้างบ้านใหม่โดยที่มีโจทย์สำคัญมากๆเลยคือต้องเก็บต้นไม้ไว้ทุกต้นแต่คำว่าทุกต้นนี่คือมันคือทุกต้นแบบ 100% ขนาดไหนฮะหรือว่าจริงๆถ้าต้นเล็กๆน้อยๆก็พอจะตัดได้ไหมครับส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยเป็นไม้ที่เป็นไม้ยืนต้นที่เป็นต้นสูงแบบสูงแบบ2ชั้น3ชั้นลักษณะเนี้ยครับถ้าต้นสูงสักประมาณ2เมตรอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับคุณพ่อก็ตัดสินใจว่าหรือว่าต้นไหนที่ผุละอะไรเงี้ยก็ตัดทิ้งได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็จะมีบางต้นที่ถึงแม้ว่าเขาไม่ใหญ่แต่ว่ามี potential ไงก็มีการย้ายกันเหมือนกันค่ะใช่ก็ย้ายไปปลูกตรงอื่นแต่ว่าส่วนมากเนี่ยเราก็จะต้องคงเอาไว้ทั้งหมดเลย 90% ใช่แล้วถ้าให้เล่าตั้งแต่ของเดิม existing บ้านเป็นแบบไหนแล้วพอเราเปลี่ยนทำไมเราถึงเกิดมาเป็นบ้านที่มันเหมือนจะเป็นตัว U อย่างนี้นะแล้วก็มีขอดกลางครับคือบ้านเดิมอะค่ะเป็นบ้าน2ชั้นเหมือนกันนะคะแล้วก็จะกินพื้นที่แค่ครึ่งเดียวแล้วก็จะอยู่ทางฝั่งตรงนี้ค่ะทางฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะฝั่งนี้ค่ะก็มันปลูกมาตั้งแต่ประมาณ40กว่าปีแล้วทีนี้มันเกิดปัญหาค่ะคือปัญหาเกี่ยวกับฐานรากเสาเข็มตอนแรกเนี่ยก็คุยกันอยู่ว่าเฮ้ยหรือว่าเรารีโนเวทบ้านเก่าดีนะคะแต่ว่าพอมาดูหน้างานจริงๆกันแล้วเนี่ยประเมินกันว่าไอ้ตัวเสาเข็มที่มันทำให้บ้านเนี่ยมันทิวหรือว่าเอียงไปด้านนึงเลยอะค่ะนั่นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าการที่จะแบบทำเสาเข็มหรือเสริมเสาเข็มขึ้นมาใหม่เนี่ยมันไม่คุ้มค่าแล้วก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราทุบบ้านเดิมทิ้งดีกว่าแต่เอาส่วนประกอบต่างๆของบ้านเดิมเนี่ยมาใช้ในบริบทใหม่แบบนี้นั่นเลยเป็นที่มาของการที่เรามาทำโปรเจกต์ต่างๆค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าต้นไม้เนี่ยห้ามตัดเลยโจทย์แรกเนาะฉะนั้นตัวอาคารแน่นอนว่าต้องวางตามต้นไม้เขาบอกว่าเขาจะอยู่ตรงเนี้ยที่เหลือสร้างล้อมรอบชั้นอาคารเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ฝั่งหลักๆเลยก็คือฝั่งซ้ายแล้วฝั่งขวาตรงนี้นะคะแล้วก็เชื่อมต่อกันด้วยพื้นที่ส่วนกลางนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่ฝั่งขวาตรงนี้เนี่ยมันจะเคยเป็นป่ามาก่อนนี่มีความเงียบมากนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราเลยวางเป็นเรือนนอนจะเป็นเรือนนอน2ชั้นเลยค่ะเป็นห้องนอนทั้งหมดเนี่ย5ห้องแล้วก็มีห้องแคร์ไทเกอร์เนี่ยอีก1ห้องนะคะตรงนี้แล้วก็ในฝั่งซ้ายมือตรงนี้ค่ะที่เป็นเรือนใหญ่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว public area เนาะก็จะมีตัว living area มีครัวแล้วก็มี dining area ค่ะโดยที่ตรงกลางเนี่ยเราเชื่อมกันด้วยสะพานตรงนี้ค่ะทีนี้พี่อยากจะถามต่อในเรื่องของ approach นิดนึงมันมีเหมือนเป็นประตูทางเข้าหลายจุดเลยนะและอย่างตรงนี้ที่เรายืนกันก็เป็นประตูขนาดใหญ่เลยทั้งที่จริงๆตอนแรกพี่มองว่าaccess เข้ามามันทำไมต้องทำใหญ่ขนาดนี้มันก็ไม่ได้เป็นรถอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็เลยอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันแบ่งเป็นกี่ช่องทางแล้วก็มีฟังก์ชันยังไงบ้างได้ครับนี่ก็เป็นโจทย์ที่คุณพ่อให้ไว้ตั้งแต่แรกเหมือนกันนะครับเพราะแกเป็นนักเขียนนะครับเขียนหนังสือแล้วก็ทำงานที่บ้านเป็นส่วนใหญ่นะครับบางทีคุณพ่ออยู่คนเดียวคุณลูกในทำงานนะครับกลางวันก็เหงาครับอยากจะให้มีคาเฟ่นะครับในอนาคตงั้นก็แสดงว่าประตูทางเข้าหลักเนี่ยมันก็จะเรียงต่อกันเลยโดยที่ประตูแรกสุดเนี่ยเป็นประตูสำหรับรถเข้าไปก็เจอที่จอดรถนะครับแล้วก็จะมีประตูเล็กสำหรับคนเดินเข้าได้และอีกประตูนึงก็คือประตูที่เราอยู่กันตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นประตูสำหรับพื้นที่ในอนาคตอย่างคาเฟ่อะไรแบบนี้นะครับทีนี้อยากให้ลงดีเทลตัวประตูทางเข้าสำหรับคนหน่อยครับจะเห็นว่ามันไม่ได้ดีไซน์มาเป็นแบบตรงๆนะเหมือนเดินเข้ามาแล้วมันมีการหักบิดแกนเฉียงๆนิดนึงนะครับตรงนั้นเนี่ยเดิมเนี่ยมีต้นไม้ใหญ่เยอะมากครับแล้วก็ร่มรื่นมากนะครับบ้านเดิมเนี่ยเราดึงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยให้เป็นพื้นที่ใหม่ที่เขาเป็นพื้นที่ที่เวลคัมแขกหรือเจ้าของบ้านที่จอดรถหน้าบ้านบางทีเดินเข้ามาเนี่ยนะครับให้ต้นไม้เนี่ยคอยเป็นคนที่ต้อนรับผู้ที่เข้ามาในบ้านหลังนี้ครับแล้วก็ให้เขาได้โฟกัสกับตัวต้นไม้ครับเวลามานั้นเราปิดไม่ให้มองอย่างอื่นเลยนะครับเห็นต้นไม้สัมผัสได้ถึง texture ของเขาเนี่ยนะครับแนวของกำแพงเนี่ยเปิดมุมมองรับปลายตาเข้ามาที่ต้นไม้ตรงกลางของตัวบ้าน2ต้นใหญ่นะครับที่เป็นขอดกลางบ้านแล้วก็แนวของกำแพงตรงเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยก็ว่าสำคัญแล้วนะครับพอหนีต้นไม้แต่ตัวฐานรากของกำแพงต้องหนีรากต้นไม้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในการวางแนวเนี้ยเราก็วางเรียกว่าเคารพต่อธรรมชาติแบบว่าเรียกว่าสถาปนิกเนี่ยได้รับการไกด์ไลน์จากธรรมชาติเกือบ 100% นะครับ
แสดงว่าบ้านหลังนี้เองในหลายๆจุดการก่อสร้างเองคือเราจะตามต้นไม้เดิมใช่ครับทั้งเป็นเรื่องของการที่เราเคารพด้วยเราก็เหมือนเราก็อยู่กับเขาร่วมกันนี้ด้วยครับใช่ครับตอนแรกพี่ก็เลยสงสัยว่าพอเดินเข้าประตูทางเข้าสำหรับคนมาเนี่ยเหมือนอยู่ต้นไม้ขวางทางเลยนะคือประจันหน้าอย่างนี้เลยแต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง experience ที่เราชอบนะเพราะเรารู้สึกว่ามันมีการตั้งใจทำให้เราต้องเห็นต้องสัมผัสกับเขาโดยตรงเลยซึ่งก็จะเป็น2ต้นหลักคือเป็นต้นอโศกอินเดียแล้วก็แคนาโอเคฮะเดี๋ยวให้โอ๊คกับแอมพาเข้าไปดูภายในต่อครับครับแต่ว่าบ้านนี้นี่คือร่มรื่นมากๆเลยนะครับคือเดินไปแต่ละจุดนี่ก็จะเห็นต้นไม้ตลอดเลยแล้วเราก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าการที่ต้องเก็บต้นไม้เดิมไว้เนี่ยมันก็เลยทำให้เราเห็นว่าบางทีต้นไม้มันอยู่แบบชิดอาคารมากๆเลยนะครับตอนนี้เราพูดถึงภาพรวมของอาคารก่อนนิดนึงนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีคอร์ดอยู่ตรงกลางบ้านเลยทีนี้อยากให้เล่า exterior เนี่ยมันมีการดีไซน์มายังไงบ้างมีสไตล์จากเจ้าของเลยไหมแล้วก็เท่าที่พี่เห็นนะตัวโครงสร้างก็น่าสนใจเหมือนมันมีทั้งเหล็กทั้งปูนผสมกันคือจริงๆสไตล์จากเจ้าของมีมาไหมไม่มีค่ะเขาไม่ได้โจทย์อะไรมาเลยว่าเขาต้องการอะไรแบบไหนแบบว่าไม่ได้มี reference ไม่มีรูปอิงจากบ้านเดิมไหมฮะไม่ต้องด้วยไม่ได้ต้องอิงจากบ้านเดิมอะไรเลยเพียงแค่เป็นเรื่อง material ต่างๆคือของเก่าอย่างที่บอกไปนะคะอย่างเดียวเลยแต่ว่าจะทำอะไรสไตล์ไหนเนี่ยจริงๆแล้วเขาให้เป็นโจทย์ของเราเลยว่าเราจะทำอย่างไรให้มันเข้ากับเขามากกว่าสรุปน่าจะเป็นคำว่าสัจจะวัสดุนะผมว่าคือสะท้อนความเป็นอัตลักษณ์ที่เป็นคุณสมบัติเนื้อแท้ของวัสดุนั้นเนี่ยอย่าไปปรุงแต่งอะไรเขาเนี่ยนะครับสะท้อนเขาออกมาแบบที่เขาเป็นนะครับอาจจะด้วยความที่เจ้าของเป็นนักเขียนก็เลยอาจจะมีมุมมองที่บางทีมันมีความลึกซึ้งหรือปรัชญาอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่พี่เห็นคืออาคารเดิมมันจะมีความทึบนะแต่ของใหม่เราจะรู้สึกได้ว่ามีความโปร่งมากๆเลยเหมือนเลือกใช้กระจกเยอะแล้วก็มองทะลุเข้าไปเห็นข้างในเลยครับบ้านนี้เราเน้นเป็นด้านดีไซน์ของสัจจะวัสดุเนาะเราจะเน้นการใช้วัสดุที่มันไม่ได้เป็นวัสดุสังเคราะห์นะคะไม้เป็นไม้จริงโชว์เหล็กอลูมิเนียมหินจริงๆนะคะอันนี้มันเอามาผสมผสานกันเกิดเป็นแบบคล้ายๆ modern contemporary style ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำเป็นกล่องเฉยๆเลยเนี่ยมันชัดเลยว่านี่มันคือพื้นที่คนอยู่ไม่ใช่พื้นที่ธรรมชาติอยู่แต่พอเรามีการผสมผสานกันแบบนี้มีความเอาทึบโปร่งเข้ามามีการผสมผสานไม้เหล็กอลูมิเนียมหินเข้ามาเนี่ยมันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดฉะนั้นเวลาที่เราเดินเข้าเดินออกตรงนี้เนี่ยค่ะเราไม่ได้รู้สึกว่าโอเคเราอยู่ภายนอกหรือภายในแบบนี้แต่เป็นการค่อยๆ transfer ตัวเองเนี่ยจากภายนอกเข้าสู่ภายในอย่างเป็นธรรมชาติวัสดุภายนอกภายในก็จะไหลเชื่อมต่อกันทีนี้องค์ประกอบของวัสดุเนี่ยก็จะมีเหล็กมีอิฐมีคอนกรีตมีอลูมิเนียมมีกระจกประมาณสัก5 material เนี่ยครับหลักๆแต่สังเกตเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยสะท้อนเนื้อแท้ของวัสดุนะครับแต่มีด้านหนึ่งเนี่ยที่สะท้อนประวัติศาสตร์ของบ้านหลังนี้ครับคือประตูและหน้าต่างเก่าที่เรานำมาใช้ครับเป็นฟาซาดอันนี้คือจากบ้านเดิมแล้วก็เอามาขัดทำสีใช่ครับมองจากมุมไหนในบ้านเนี่ยก็ยังเห็นเด่นเป็นอย่างนี้ครับด้านนี้ก็จะดูเหมือนมีความพิเศษมากที่สุดนะแล้วก็เป็นการสะท้อนถึงความทรงจำอะไรต่างๆใช่ครับเริ่มต้นเลยเนี่ยเราวางอาคารรูปตัว C นะคะซึ่งการวางอาคารรูปตัว C เนี่ยส่วนมากที่มันจะเกิดคอร์ดซึ่งคอร์ดตรงกลางเนี่ยมันมักจะอับลมนะคะเพราะว่าอาคารมันถูกบังหมดเลยมันจะไม่มีอาจจะมีทางลมเข้าแต่มันไม่มีทางลมออกแต่ว่าพอมาเป็นบ้านเนี่ยค่ะจริงๆเจ้าของเนี่ยค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเรื่องของ ventilation มากฉะนั้นเราก็เลยเกิดความคิดว่างั้นเราวางอาคารรูปตัว C ก็จริงแต่ว่าเราจะมีการคัด void ออกนะคะคัดพื้นที่ออกเช่นตรงนี้ค่ะอย่างเช่นตรงนี้ที่พี่แกมองเห็นเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นคล้ายๆกับอุโมงค์ลมเลยคือมันจะเอาลมเนี่ยพัดเข้ามาภายในคอร์ดแล้วก็พัดออกไปนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราลองดูอะค่ะจริงๆหน้าต่างที่พี่แกบอกเป็นกระจกใสๆตรงนี้เนี่ยมันสามารถเปิดออกได้หมดเพื่อให้อากาศเนี่ยมันถ่ายเทวิ่งพัดเข้ามาเหมือนกันฉะนั้นจริงๆก็จะเป็นทางลมก็จะเป็นทางลมอีกทางนึงซึ่งมันเวิร์กจริงๆตอนเย็นนะคะเราจะเปิดตรงนี้แล้วก็เปิดหน้าต่างตรงนี้ฉะนั้นลมเนี่ยจะสามารถพัดได้ทั้ง2ทิศทางทำให้บ้านนี้มันมีการถ่ายเทของอากาศตลอดเวลานะคะแล้วก็มีความเย็นแบบเย็นธรรมชาตินั่นด้วยอย่างที่บอกไปว่าที่พี่แอมเข้ามามันรู้สึกชื้นเนาะเพราะว่ามันมีไอเย็นจากพื้นเนี่ยขึ้นมาเพราะมันมีลมมาปั๊บเนี่ยมันพัดเอาความเย็นเข้ามาในบ้านด้วยฉะนั้นบ้านนี้ก็เลยเป็นบ้านที่อยู่สบายนะคะแนวการวางตัวบ้านก็ช่วยด้วยนะครับบ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับสังเกตเห็นว่าก็จะเปิดโล่งนะครับมีเพียงแค่สะพานที่อยู่หน้าเราตรงนี้เนี่ยนะครับส่วนทางด้านหลังเนี่ยแม้2อาคารตรงนี้จะช่วยกันแดด
ในทิศตะวันตกครับเพราะนั้นคอร์ดเนี่ยจะร่มตั้งแต่เช้าไปจนถึงบ่ายเลยเย็นเลยครับทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในบ้านนะครับอาจจะให้เล่าถึงฟังก์ชันข้างหน้าบ้านตรงนี้นิดนึงครับหลังจากที่จอดรถแล้วเนี่ยมันมีเหมือนเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่มานั่งเล่นได้เดี๋ยวให้เล่าเรื่องว่าคืออะไรนะครับแล้วก็ทำไมถึงมีบันไดที่ชูดขึ้นไปด้านบนได้ด้วยครับพื้นที่ที่เป็นเหมือนกับที่พักหน้าบ้านตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่เหมือนกับเรียกว่าอะไร living outdoor เนาะที่คุณพ่อจริงๆชอบมานั่งนะครับเวลาแขกไปใครมาเนี่ยก็จะพักอยู่ตรงนี้ครับวางของตั้งของพูดคุยนั่งจิบกาแฟกันเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นช่องลมด้วยนะครับส่วนบันไดอันนี้นะครับคือสำหรับพื้นที่ที่ด้านล่างอาจจะมีแขกเยอะบางทีเรากลับมาอยากจะขึ้นห้องนอนเลยไม่เป็นรบกวนเขาอะไรเงี้ยก็สามารถชูดขึ้นบันไดเนี่ยครับจากทางเดินที่เป็นคนเข้าแล้วก็ขึ้นสู่ชั้น2แล้วก็ข้ามสะพานเนี่ยเข้าสู่ฝั่งที่เป็นห้องนอนได้เลยเพราะว่าปีกของห้องนอนจะอยู่ทางนี้หมดเลยใช่ครับแต่ก็คือมีบันไดอีกชุดนึงอยู่ในบ้านเหมือนกันใช่ครับก็คือมีทั้งบันไดข้างนอกแล้วก็ข้างในเลยลูกนอนเขาเนี่ยดีไซน์ไว้อยู่เหนือบ่อน้ำเนี่ยนะครับมันสะท้อนมุมมองใหม่ให้กับตัวบ้านเวลาขึ้นนะครับแล้วเวลาที่แสงสะท้อนกับน้ำเนี่ยมันก็สร้างบรรยากาศให้กับสะท้อนกระจกมันดูสร้างศิลปศาสตร์อีกแบบนึงครับใช่ครับอีกอย่างนึงที่อยากให้เล่าก็คือวัสดุพื้นที่เลือกมาเนี่ยจะเป็นอิฐเลยนะครับทำไมถึงเลือกมาเป็นวัสดุนี้ครับก็จริงๆด้วยความที่บ้านเนี่ยค่ะเราจะเน้นธรรมชาติเนาะถ้าเราปูกระเบื้องปั๊บเนี่ยน้ำเนี่ยไม่สามารถซึมลงไปที่ชั้นดินได้นะแต่ว่าเราต้องการที่จะให้น้ำเนี่ยมันสามารถระบายลงไปที่ดินได้เพื่อเป็นการให้น้ำกับธรรมชาติด้วยนะคะให้น้ำกับต้นไม้ใหญ่ของเราทั้งหมดตรงนี้เนี่ยฉะนั้นเราก็เลยเลือกวัสดุเป็นอิฐซึ่งอิฐตรงนี้นะคะเป็นอิฐที่มีรูพรุนจะสังเกตว่าเราใช้ทั้งบ้านเลยนะคะทั้งในส่วนของตัวโรงจอดรถด้วยในส่วนของตัวมัลติฟังก์ชันตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของรอบๆบ้านทั้งหมดเลยผมเสริมตรงนี้ถ้าบางบ้านเรามีเตรียมช่องลมไว้แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นพื้นคอนกรีตที่สะสมความร้อนและปล่อยไอความร้อนตลอดเวลาและยอมให้ลมพัดเข้าบ้านเนี่ยกลายเป็นว่าลมนั้นจะกลายเป็นลมร้อนพี่ครับคราวนี้เราให้ใช้เป็นอิฐแดงนะครับที่เขามีความชื้นเจ้าของบ้านที่ชอบครับเป็นตะไคร่เป็นอะไรนี่ก็ต้องยอมรับนะครับแต่มันก็ได้ความเป็นธรรมชาติแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาครับแล้วก็พัดลมเย็นเข้ามาครับคืออีกโจทย์นึงที่เจ้าของบ้านบอกเนี่ยเขาอยากจะมีทางเดินให้มันเป็นรอบบ้านเลยซึ่งเป็นทางเดินสำหรับผู้สูงอายุด้วยฉะนั้นขั้นต้องเตี้ยแล้วก็ต้องเป็นทางเดินที่สามารถที่เขาทำเดินรอบได้จริงๆคือไม่ใช่เดินไปแล้วเดินกลับแบบนี้ฉะนั้นบ้านหลังนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเดี๋ยวลองเดินกันเนี่ยมันสามารถเดินได้รอบบ้านเลยนะคะแล้วก็จะเป็นระยะทางเนี่ย100 เมตรพอดีเลยนะคะซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะนับได้เลยว่ากี่รอบแล้วได้กี่เมตรแล้วมานี่อัตโนมัติใช่อันนี้เป็นโจทย์เรื่องพื้นที่ออกกำลังกายนะคุณพ่อบอกทำไมต้องมีเป็นห้องฟิตเนสเป็นจิมแบบนั้นทำไมการออกกำลังกายมันอินทิเกรตไปกับตัวบ้านเนี่ยเดินไปผ่านซุ้มนี้ผ่านพื้นที่นั้นแล้วมันอยากจะขยับยืดเส้นยืดสายได้ไหมอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นเราก็พยายามสิงสร้างบันไดสร้างสเต็ปเดี๋ยวจะเข้าไปดูครับบางทีพี่ก็แอบเห็นด้านหลังที่มันจะมีเป็นสเต็ปขึ้นไปครับแล้วก็จะเห็นว่าแพทเทิร์นการปูในแต่ละจุดก็ไม่เหมือนกันด้วยไม่เหมือนค่ะครับโอเคอย่างนี้เราก็ปูไปลักษณะเหมือนก้างปลาใช่ค่ะเป็นก้างปลาก็เป็นการเน้นพื้นที่ที่แบบว่าหยุดนิ่งนะคะในบางทีพื้นที่ที่แบบเป็นการเดินเนี่ยเราจะปูเป็นแนวตรงแบบนี้ค่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้โอ๊คแอมพาเข้าไปในตัวบ้านกันครับได้ค่ะไปกันเลยค่ะครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาภายในตัวบ้านแล้วนะครับพื้นที่ส่วนแรกพอเราเข้ามาเนี่ยเราเจอกับdining แล้วก็เป็น pantry หรือว่าครัวก่อนเลยเราจะเห็นว่ามันเป็นแบบโถงสูงมากๆเลยนะฮะทำไมถึงตั้งใจดีไซน์ space แบบนี้ครับถ้าเราเดินผ่านคอร์ดตรงกลางบ้านนะครับเป็นเหมือน open well ที่แบบเจ้าของบ้านได้รับเซนส์ที่เป็นฝนส่วนตัวนะพี่ครับมีคอร์ดใหญ่หน้าบ้านเป็นพระเอกนะครับเข้ามาก็ยังอยากให้รู้สึกว่าเป็นโถงเป็นโล่งใหญ่เราเลยออกแบบคาแรคเตอร์ของ Space เนี่ยเป็นเหมือนเอเทรียมครับเป็นฮอลล์สูงนะครับแล้วก็ออกแบบช่องเปิดที่เป็นกระจกสูงมากนะครับแทบจะไม่มีส่วนที่เป็นทึบเลยนอกจากส่วนที่อยู่ทางด้านขวาผมนี่ซึ่งเป็นทิศตะวันตกครับเป็นผนัง2ชั้นแล้วก็ใช้สีที่ช่วยกันความร้อนเนี่ยนะครับครับมีให้แสงเข้ามาในเป็นบางจุดนะครับในอนาคตคุณพ่อก็จะปลูกต้นไม้เป็นสีเขียวด้านหลังนะครับส่วนนี้ครับจะสังเกตเห็นว่าเห็นยอดไม้เลยนะครับนั่งทานข้าวเตรียมอาหารไปนะครับจากเดิมนะครับมุมตรงนี้เนี่ยเห็นผ่านหน้าต่างเล็กๆนะครับวันนี้เราได้ช่องเปิดใหญ่นะครับวันที่เราอยากจะปิดแอร์เนี่ยเปิดพัดลมนะครับในบ้านตรงนี้เปิดออกได้นะครับรับลมโฟลว์ทั้ง2ทางครับ
ข้างหลังเนี้ยเป็นส่วนที่คุณพ่อเรียกว่า family court เข้ามาในบ้านแล้วอยากจะมีคอร์ดเชื่อมต่อกับธรรมชาติเพิ่มเนี่ยทานอาหารออกไปทำบาร์บีคิวหรือปิ้งอะไรที่มีกลิ่นเนี่ยก็ออกเชื่อมมาทางนี้ได้ครับจะเห็นได้ว่าตัว Family Core เนี่ยมันเป็นภายนอกนะคะ outdoor กับภายในปกติแล้วเนี่ยเราต้องมีการลดระดับนะคะปกติต้องมีการลดระดับเพื่อกันน้ำกันอะไรไม่ให้ไหลเข้ามาเวลาที่แบบว่ามีฝนตกนะคะแต่ด้วยความที่อย่างที่บอกพี่แกแปลว่าเราใช้วัสดุที่เป็นวัสดุที่มันสามารถซึมน้ำหายไปได้เลยนะคะฉะนั้นเราเนี่ยทำระดับเดียวกันเลยพื้นภายนอกภายในเนี่ยระดับเดียวกันเลยแต่เวลาที่ฝนตกลงมาเนี่ยมันสามารถซึมหายไปได้เลยน้ำจะไม่ไหลเข้ามาเลยค่ะใช่ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นการออกแบบที่มันเป็นเฟรนด์ลี่กับผู้สูงอายุด้วยนะคะเวลาที่เราเปิดตรงนี้ปั๊บอ่ะเขาสามารถออกไปได้ง่ายๆเลยไม่จำเป็นต้องลงบันไดไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนระดับแบบนี้เลยค่ะใช่ฉะนั้นตรงนี้มันสร้างความเชื่อมต่อกันระหว่างภายนอกกับภายในได้อย่าง seamless แบบนี้ค่ะเพราะจริงๆจำได้ว่าโอกับแอมบิล่าพี่ฟังกันว่าบ้านนี้จะห้ามมีสเต็ปเลยใช่ไหมใช่ค่ะใช่เพราะว่าคือมันเป็นการสร้างบ้านที่แบบอยู่เพื่ออนาคตไปเลยนะคะฉะนั้นตรงไหนที่มันไม่มีสเต็ปได้เนี่ยไม่เอาเลยในห้องน้ำไม่มีสเต็ปเลยทุกห้องเป็นไหลลาดลงหมดแบบนี้ใช่ค่ะครับก็จริงๆเพิ่มเรื่องสุนทรียศาสตร์ด้านแสงเนาะนะครับกระจกฝั่งทางซ้ายมือของผมเนี่ยครับจะรับแสงทางทิศตะวันออกก็โชคดีเราได้สกรีนต้นไม้ใหญ่เนาะช่วยกรองแสงนะครับก็จะเห็นแสงรำไรเข้ามาที่โต๊ะอาหารในยามเช้านี่นะครับมาดื่มกาแฟเนี่ยนะครับภายในนะครับในวันที่ฝนตกแล้วก็เวลาเที่ยงวันนะครับเราก็จะได้แสงที่เข้าเป็นเหมือนนาฬิกาแสงอาทิตย์นะครับอยู่นะครับที่เป็นพื้นที่ที่ดาดฟ้าสามารถขึ้นไปได้ด้วยนะครับนะครับเตรียมไว้สำหรับโซลาร์เซลล์แล้วก็ปลูกผักในนี้ครับแล้วก็ดื่มไวน์อยากดูดาวด้วยครับมีบันไดขึ้นไปดาดฟ้าได้นะครับแล้วก็เนี่ยครับบรรยากาศของแสงที่ตะวันตกก็จะมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างนะครับเพราะนั้นเราอยู่เนี่ยแทบจะไม่ต้องเปิดไม่ต้องดูนาฬิกาดูแสงแล้วก็พอจะเซนส์ได้ว่าเวลากี่โมงแล้วครับและอีกหนึ่งความหมายที่เราแฝงไว้กับบ้านใหม่หลังนี้นะครับที่หยิบยกมาจากบ้านเก่าคือพื้นที่เราเหยียบอยู่ครับนี่คือพื้นหินอ่อนนะครับหินเดิมนะครับหินเดิมจากบ้านเดิมเลยใช่โอ้แกะออกมานะครับแล้วก็ดูจากปริมาณพื้นที่เนี่ยทางเดินตรงเนี้ยนะครับก็ปูได้ไม่หมดแล้วก็มีหินใหม่เนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยให้ลายเหมือนเดิมเอามาตัดให้โมดูลแบบเดิมเนี่ยแฝงเข้ามาด้วยครับเพราะนั้นเราจะเดินผ่านเหมือนอยู่ในบ้านหลังเดิมเลยครับเราเองที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเราอาจจะไม่ได้รู้สึกมากนะแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นเจ้าของจริงผมพี่ว่าเขาต้องรู้สึกผูกพันได้มากกว่าเราเยอะหลายเท่าเลยนะแล้วก็อย่างในแง่ของการตกแต่งอินทีเรียจริงๆมีธีมหลักไหมครับว่าอยากจะตกแต่งแบบไหนยังไงเรื่องโทนสีวัสดุอะไรนะครับจริงๆเรื่องของโทนสีวัสดุเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสีธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะไม้จริงซึ่งจริงจะเห็นได้ว่าไม้บ้านหลังนี้มีไม้หลายแบบมากมีไม้เบิร์ชไม้สักประดู่สะเดาอะไรเงี้ยค่ะทีนี้เราต้องเลือกอันอื่นมาแมทช์กันมาแล้วฉะนั้นเราก็เลยมีการตกแต่งส่วนอื่นนะคะด้วยค่อนข้างจะเป็นโมโนโครมนิดนึงจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นสีขาวดำนะคะสำหรับตัวแบบพวกพื้นนะคะเราก็ทำให้มันเข้ากันกับพื้นเก่านะคะพวกแบบเคาน์เตอร์ตัวนี้เป็นสีเทาเข้มเคาน์เตอร์เป็นหินแกรนิตนะคะแล้วเราก็เลือกลายออกมาให้มันมีการเข้ากันกับพื้นที่โดยรอบในส่วนของด้วยความที่ตอนนี้เราโดมิเนตด้วยไม้นะคะเป็นไม้เก่าเราก็เลยเลือกสีของบ้านเนี่ยให้มันเป็นสีเบจเพราะว่าเป็นสีเบจที่มันสามารถเข้าได้กับสีทุกไม้เลยนะคะฉะนั้นเราก็เลยเลือกเป็นสีนี้สีตัวนี้เนี่ยมันเป็นสีที่มันมีพิกเมนต์หรือแร่ธาตุธรรมชาติเนี่ยผสมอยู่ในเนื้อปูนเลยนะคะซึ่งมันฉาบง่ายมากเลยค่ะจริงๆแล้วมันแค่ผสมน้ำแล้วมันสามารถฉาบได้เลยนะซึ่งจริงๆตอนที่เราได้คุยกับซัพพลายเออร์เนี่ยเขาเสนอหลายแบบมากว่ามันสามารถทำเป็น texture หลายแบบจะเป็นสไลด์ตั้งก็ได้หรือว่าจะปาดเรียบปาดเกรียงก็ได้แต่สุดท้ายเรามาทดลองกันเนี่ยเรารู้สึกว่าการที่เราปาดเป็นธรรมชาติแบบเนี้ยแล้วให้มันมี texture ขึ้นเวลาที่ไฟส่องค่ะมันเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะที่สำคัญคือสีตัวนี้มันสามารถใช้ทั้งภายนอกภายในได้ฉะนั้นจริงก็จะเห็นว่ามันเป็นตัวเดียวกับข้างนอกเลยใช่ตัวเดียวเลยเป็นสีตัวเดียวกันเลยฉะนั้นอันนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนเลยค่ะทำให้ความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันไหลเข้าสู่ภายนอกภายในได้แบบนี้หัวใจสำคัญนะที่เราเลือกใช้สีนี้แล้วเจ้าของบ้านก็ชอบด้วยคือความที่สีเขาเป็นมิตรกับธรรมชาติใช่ครับคือเขาไม่ใช่ส่วนผสมของเคมีอะไรลักษณะนั้นเนี่ยครับแล้วก็ทนภายนอกภายในใช่เพราะว่าด้วยความที่มันผสมกับพิกเมนต์เข้าไปเนื้อปูนแล้วอะค่ะมันไม่ลอกบางทีเราจะสีเนาะมันมีอายุของมันไปนานๆปั๊บมันจะลอกแต่อันนี้ค่ะเขาจะไม่ลอกเลยนะคะก็จะอยู่แบบนี้เลยไปสำหรับ
วัสดุที่บ้านหลังนี้เลือกใช้ครับมันจะเป็นปูนสีสำเร็จรูปแบรนด์ Super Color นะครับซึ่งผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่ปูนฉาบธรรมดาแต่ช่วยยกระดับให้บ้านของคุณเนี่ยเป็นเหมือนงานศิลปะขึ้นมาเลยนะครับเราจะเห็นว่า texture ของเขาเนี่ยจะมีลวดลายต่างๆที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับยิ่งเวลาที่เจอแสงธรรมชาติหรือว่าแสงไฟส่องไปตกกระทบเนี่ยมันก็จะเกิดเงาขึ้นมาแล้วก็ทำให้ผนังเราเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับบ้านหลังนี้เองเนี่ยมีสตอรี่ที่น่าสนใจนะครับเนื่องจากว่าเป็นบ้านหลังใหม่ที่สร้างบนพื้นที่เดิมนะครับแล้วเขาก็มีการนำเอาเฟอร์นิเจอร์วัสดุของเดิมมาใช้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคงต้นไม้เดิมเอาไว้ทุกต้นเลยด้วยนะครับเมื่อมารวมกับผนังงานที่มันมีความเป็นศิลปะแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าก็จะช่วยทำให้บ้านของเราเนี่ยมีความยูนิคมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ texture ของตัวปูนสี Super Color เนี่ยนะครับมันก็จะมีความเหมือนกับฟิลบ้านสไตล์ยุโรปเลยนะครับเช่นพวกบ้านทัสคานีหรือว่าโพรวองซ์นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่กำลังทำบ้านพักตากอากาศทำคาเฟ่หรือว่ารีสอร์ทในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับปูนสี Super Color เองเนี่ยก็จะช่วยทำให้ภาพลักษณ์หรือว่า image ของอาคารคุณเนี่ยมันมีความโดดเด่นแล้วก็มีความยูนิคมากยิ่งขึ้นนะครับที่สำคัญเขามีเฉดสีให้เลือกมากกว่า600เฉดสีเลยนะครับแถมเรายัง create ให้เกิด texture มากมายทั้งแบบผิวเรียบทรายละเอียดผิวทรายหยาบมีลวดลายผิวขัดมันผิวพิมพ์ลายฟองน้ำผิวปาดไม้กวาดหรือว่าอื่นๆนะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือปูนสี Super Color เนี่ยนะครับจะผลิตจากผงแร่ธรรมชาติ 100% ที่นำเข้าจากเยอรมนีนะครับในกระบวนการผลิตเองเนี่ยก็จะปลอดภัยแล้วก็มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเขาจะไม่มีสาร VOC นะครับก็จะไม่มีอันตรายต่อเด็กหรือว่าคนที่อาศัยอยู่ในบ้านเลยครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับสามารถขอตัวอย่าง texture ได้เลยนะครับเขาจะมีตัวอย่างให้เราทดลองเนอะแล้วก็มีทีมช่างที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า20 ปีนะครับนอกจากนั้นก็สามารถจะเทรนผู้รับเหมาหรือว่าช่างของเราให้ฟรีด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งานเลยครับถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถไปที่โชว์รูมของ S9 Intergroup ได้นะครับจะอยู่แถวถนนบางนาตราดครับแล้วผมจะขึ้นคอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยครับส่วนนี้เป็นทางเดินเชื่อมครับพี่แก๊ปครับเชื่อมระหว่างพื้นที่ทานอาหารเข้ามาสู่พื้นที่ห้องนอนละอันนี้ก็จะมีเหมือนทำประตูปิดกั้นแยกโซนนิดนึงใช่ครับแล้วก็เป็นเหมือนสะพานตรงนี้นะครับการเป็นเหมือน privacy ครับพี่แก๊ปหน้าต่างตรงนี้เปิดได้นะครับเหมือนเป็นระเบียงใช่ครับแล้วก็ตรงนี้ที่เรามีบอกแต่แรกว่ามันก็เป็นช่องลมอีกช่องหนึ่งได้นะจะเปิดใช่อันนั้นลมก็จะ cross ขวางแล้วก็ cross มาจากหลังบ้านเลยครับอันนี้ก็เหมือนกับเราเดินมาที่อีกฝั่งหนึ่งของตัว C แล้วนะเป็นอีกปีกหนึ่งนะครับซึ่งปีกนี้อย่างที่บอกไปก็คือจะเป็นส่วนพักผ่อนมีห้องนอนกี่ห้องยังไงบ้างฮะข้างล่างครับเป็นห้องนอนของคุณพ่อนะครับด้านหลังเราเนี่ยแล้วก็ห้องนอนคุณแม่แล้วก็ห้องนอนแบบพี่เลี้ยงที่คอยดูแลครับแล้วก็ข้างบนเป็นห้องนอนอีก3ห้องครับทุกห้องมีห้องน้ำในตัวหมดเลยครับแล้วก็ตรงนี้มันจะมีบางส่วนที่มันเหมือนกับทะลุขึ้นไปด้านบนได้เนอะเราไม่ได้ทำพื้นปิดทั้งหมดใช่ไหมใช่ค่ะคือในที่มาที่ไปของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยค่ะเรามองว่าตอนแรกเนี่ยมันเป็น circulation เฉยๆค่ะปกติแล้วเราก็จะคิดว่ากว้างแค่1.2 เมตรพอเพื่อให้เป็นแค่ทางคนเดินแต่จริงๆแล้วค่ะ circulation นี้มีความพิเศษตรงที่มัน facing เข้าหาสวนเลยนะคะฉะนั้นเราก็เลยออกแบบให้มันเหมือนกับเป็น living area กันคุณพ่อเนี่ยเอาเก้าอี้มาตั้งแล้วนะคะตอนออกมาจากห้องคุณพ่อตอนเช้าปั๊บยังไม่ต้องไปตรงนั้นนั่งชมวิวตรงนี้ก่อนได้จะเห็นนะที่พี่แกบอกว่ามันเจาะช่องเปิดเนี่ยเจาะไว้ทำไมคือเจาะไว้ให้เพิ่มปฏิสัมพันธ์กันระหว่างคนในครอบครัวค่ะฉะนั้นเวลาที่แบบว่าลูกๆออกมาเงี้ยออกมามันก็สามารถที่จะเซฮายหรือทักทายคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ข้างล่างได้นะคะและรู้ว่ามีใครไปใครมาใครเดินอยู่ข้างบนไม่ใช่แบบว่าตัดขาดกันไปเลยแบบนี้แล้วข้างบนเนี่ยคุณพ่อก็เป็นคนเลือกซื้อไม้สักทองเองเลยนะคะทำเป็นสะพานไม้ให้ฟีลลิ่งมันเหมือนกับว่ามันเดินอยู่บนสะพานไม้อยู่ข้างบนแบบนี้ค่ะครับได้ครับเดี๋ยวจากตรงนี้ก็จะให้โอ๊คแอมพาขึ้นไปดูชั้น2ต่อซึ่งเราต้องไปขึ้นบันไดที่จะอยู่ทางฝั่งประตูทางเข้าด้านหน้าใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราต้องเดินย้อนกลับไปครับได้ค่ะไปกันค่ะตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนชั้น2แล้วนะครับมองเห็นโดยรอบเลยลักษณะเหมือนมันเป็นแบบ
ทางที่เดินโดยรอบเหมือนเป็นตัวโออย่างนี้เลยนะใช่ครับใช่ครับให้โอ๊คไอแอมเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่ามันแบ่งพื้นที่เป็นยังไงบ้างครับสำหรับชั้นนี้ก็คือหลังจากที่ขึ้นบันไดมาตรงนี้ครับฝั่งเนี้ยที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ living room ลุงก็ให้สมาชิกมาดูทีวีมานั่งเล่นมานั่งทานข้าวข้างบนก็ยังได้ครับมีห้องน้ำแยกข้างบนนะครับแล้วก็เป็นบันไดที่เชื่อมมาจากด้านล่างครับนี่คือบันไดภายนอกนะครับใช่ครับแล้วก็เสริมมีระเบียงที่ใหญ่ครับเป็นระเบียงแบบ outdoor ครับนั่งใต้ชายคารับลมอะไรลักษณะนั้นครับทำกิจกรรมได้นะครับก่อนที่จะมีสะพานนะครับเชื่อมไปสู่ที่เป็นฝั่งห้องนอนผ่าน double space นะครับที่เป็นพื้นที่ทานข้าวนะครับแล้วก็ปีกฝั่งนั้นก็จะเป็นห้องนอนอย่างที่โอ๊คแอมบอกไปนะครับก็จะเห็นว่ามันมีสะพานที่ไปได้ทั้ง2ฝั่งเลยใช่โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไล่ดูจากส่วน living กันก่อนฮะได้ครับตอนนี้เราเข้ามาในส่วน living แล้วนะครับก็เป็นฝ้าเพดานสูงเลยนะฮะแล้วก็เป็นแบบว่าเหมือนจั่วเลยด้วยใช่ค่ะสเปซถือว่าน่าสนใจแล้วก็ยังคงเห็นการเชื่อมโยงออกไปทะลุไปเห็นต้นไม้ต่างๆนะใช่ครับอันนี้คือเหมือนเป็น living หลักของบ้านเลยใช่ครับเวลาที่เราเดินเข้ามาจากตรงประตูที่เราเพิ่งเข้ามานะคะเราก็จะมองทะลุออกไปเห็นต้นไม้ใหญ่ของเราเลยนะคะอันนี้เป็นการตั้งใจของเราเลยในการเจาะช่องเปิดที่เป็นรูปนี้ค่ะมันเป็นกรอบภาพที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาฉะนั้นเวลาที่เราเดินเข้ามาตรงนี้เนี่ยในแต่ละช่วงของปีเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะฉะนั้นก็เลยเป็นการออกแบบพื้นที่ช่องเปิดตรงนี้ขึ้นมาค่ะซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นวิวทางฝั่งหน้าบ้านนะใช่ค่ะก็จะมองเห็นเวลาคนไปมาด้วยใช่ถูกต้องค่ะก็สามารถไปชะโงกดูได้เลยว่ามีใครไปใครมาค่ะแล้วก็เรื่องของกระจกตรงนี้นะคะมันเชื่อมต่อกันไปที่ฝ้าด้วยพี่แก้วจะสังเกตเห็นว่าฝ้าเนี่ยเป็นหน้าจั่วก็จริงนะคะแต่ว่า2ด้านเนี่ยไม่เหมือนกันฝั่งขวาตรงนี้เนี่ยเป็นฝ้าฉาบเรียบฝั่งซ้ายตรงนี้เนี่ยจะโชว์โครงสร้างเลยนะคะจริงๆแล้วมันเป็นคอนเซปต์มาจากตัวหน้าต่างตรงนี้แหละค่ะอย่างที่เห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีความเป็นธรรมชาติมากโชว์โครงสร้างของตัวลำต้นไม้นะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันไหลขึ้นมาค่ะมันไหลขึ้นมาที่ตัวฝ้าด้วยฉะนั้นตรงนี้เนี่ยกลายเป็นว่าฝั่งที่มันอยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้เนี่ยเราขอโชว์โครงสร้างให้เห็นสัจจะวัสดุทั้งหมดเลยเห็นว่าโครงสร้างของบ้านนี้คืออะไรนะคะมันเป็นงานทำมือค่ะกระเบื้องทั้งหมดเลยฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์ของบ้านส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่เราเรียกเป็นฝ้าฉาบเรียบเนี่ยนอกจากที่เพราะว่าเราต้องการคอนทราสต์ระหว่าง2ดีเทลตรงนี้นะคะมันมีเรื่องของการซ่อนด้วยซ่อนระบบไฟซ่อนระบบน้ำต่างๆมันมีท่ออยู่ฝั่งขวามือตรงนี้ค่ะก็เป็นการจัดวางงานระบบไปด้วยพร้อมๆกับการดีไซน์ค่ะแล้วส่วนของหลังคาเนี่ยทำไมถึงเลือกเป็นกระเบื้องซีเมนต์ใช่ไหมครับวันนี้ครับก็ด้วยความแกร่งจากบางทีต้นไม้ใหญ่นะครับอาจจะมีเศษกิ่งไม้อะไรหล่นมาเนี่ยมันก็จะทนกว่าตัวที่เป็นดินเผาครับแล้วก็เราเลือกโชว์นะครับไม่มีติดกันซึมไม่มีแบ็กกิ้งเลยนะครับก็เป็นการปู2ชั้นเพื่อกันน้ำหยดน้ำย้อนลงมาเนี่ยนะครับแล้วก็โชว์แผ่นท้องกระเบื้องอย่างที่พี่แก๊ปเห็นเลยครับตรงไปตรงมามากนี่ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่เชื่อมจากภายนอกนะครับชายคาด้านนอกเข้ามาสู่ในบ้านครับอย่างนี้มันจำเป็นต้องมีพวกฉนวนอะไรต่างๆนะหรือว่าเราไม่ต้องมีเลยก็ได้เนี่ยเห็นแล้วครับเนี่ยวางเรียงปุ๊บเสร็จเลยซึ่งจริงๆแล้วเรื่องของความร้อนเรื่องอะไรเงี้ยมันหรือว่าการที่น้ำรั่วซึมฝนตกเงี้ยมันโอเคไหมครับคือ2ชั้นเนี่ยพอช่วยได้ส่วนการระบายความร้อนเนี่ยที่จริงฝั่งที่เป็นติดจั่วทางด้านเนี่ยนะครับด้านหน้าของเราเนี่ยนะครับสามารถเปิดประตูแล้วก็ทำให้ลมเนี่ยดูดอากาศร้อนออกไปได้ฉะนั้นอากาศร้อนที่ลอยขึ้นไปเนี่ยมันก็จะไหลออกข้างนอกตรงหน้าจั่วทั้งหมดเลยฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ร้อนค่ะครับหลังจากที่เราดูตัวหลังคาของห้องนี้ครับก็จะมีทั้งส่วนที่มันมีฝ้าแล้วก็ส่วนที่โชว์โครงสร้างนะแต่ว่าอย่างในหลายๆพื้นที่ที่เราผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆบ้านหลังนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีฝ้าเลยอันนี้ก็คือเป็นโจทย์อย่างหนึ่งของเจ้าของบ้านเหมือนกันใช่ไหมใช่ครับเป็นโจทย์ของเจ้าของบ้านที่ให้ไว้ตั้งแต่แรกนะครับดีบ้านหลังเก่ามีฝ้าทั้งหลังเนี่ย 100% เนี่ยทำให้พบว่าบางทีพื้นที่ที่มีธรรมชาติล้อมรอบแบบนี้สัตว์แมลงเนี่ยจะขึ้นไปอยู่แล้วก็บางทีในห้องนอนมันมีเสียงตึงตังอะไรเงี้ยระหว่างนอนเรารู้สึกไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยครับนะคุณพ่อบอกอยากให้ไม่ว่าจะเก็บสายไฟหรืออะไรเนี่ยเราก็โชว์ได้นะแล้วก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยครับเนื่องจากโครงสร้างที่เนี่ยมีโครงสร้างทั้งคอนกรีตที่เป็น post tension นะครับมีเสาคานนะครับมีที่เป็นสะพานเหล็กดังนั้นส่วนที่เป็นคอนกรีตนะครับเราฝังสายไฟไว้ที่พื้นเลยครับอย่างคอปลั๊กตรงนี้ครับเราเตรียมท่อนะครับเดินสายไฟไว้นะครับหรือส่วนที่อยู่อย่างนี้ครับที่เราเห็นเป็นตัวจันทันเหล็กเนี่ยนะครับแล้วก็จัดแนวไฟให้เขาตรงกับตัวจันทันนะครับ
หรือพื้นที่อื่นๆนะครับถ้าจะเห็นว่าเป็นสะพานเหล็กเนี่ยนะครับเราก็ฝังท่อไฟไว้ในตัวแฟลตสแลบนะครับด้านบนอย่างเงี้ยแล้วก็หลายๆส่วนคือพอเราต้องเดินงานระบบที่มันฝังอยู่ในตัวคอนกรีตเลยอันนี้มันต้องมีการคิดมาก่อนล่วงหน้าใช่ไหมใช่ครับซึ่งจริงมันจะยากต่อการเมนเทนแนนซ์หรือว่ารักษาเกิดเป็นความเสียหายอะไรอย่างเงี้ยโอเคนั้นต้องเตรียมจังชั่นจุดที่สามารถเหมือนเป็นช่องเหมือนเราทำฝ้าเนาะในบ้านเราก็จะมีเจาะช่องเซอร์วิสนะครับที่ยกขึ้นไปเซอร์วิสสายไฟที่อยู่เหนือฝ้าได้อันนี้ก็หลักการเดียวกันครับก็เผื่อฟังก์ชันไว้มากกว่าปกติหน่อยครับที่สามารถเอาสายไป1,100เก็บไว้แล้วก็ลากสายออกมาเนี่ยหรือว่าเปลี่ยนเนี่ยก็สามารถทำได้ครับใช่แล้วก็อีกสำคัญอีกอันนึงคือเราต้องเลือกชนิดหลอดไฟที่เราสามารถเปลี่ยนได้ง่ายนะครับคือถ้าเราซื้อตัวไฟที่มาพร้อมกับตัวโคมไฟเนี่ยบางทีเราต้องเปลี่ยนทั้งโคมอะไรเงี้ยอันนี้เราเปลี่ยนหลอดเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายแล้วทำไมบ้านอย่างนี้ถึงต้องมีส่วนผสมกันทั้งบางส่วนเป็น post tension ด้วยหรือบางส่วนเป็นเหล็กเป็นอะไรแบบนี้โอเคอันนี้เป็นความพิเศษแล้วก็เป็นการตอบต่อฟังก์ชันแล้วก็เป็นเรียกว่าอะไรสัจจะในแง่ของการรับแรงแล้วก็ถ่ายแรงนะครับถ้าพี่แก๊ปเห็นอย่างเช่นหน้าบ้านอย่างเงี้ยครับจอดรถได้4คันเนี่ยโดยที่ไม่มีเสาเลยเนี่ยนะครับก็ต้องอาศัยโครงสร้างคอนกรีตที่ยื่นยาวออกไปเยอะมากนะครับแล้วก็อย่างเช่นสะพานเนี่ยนะครับที่พาดผ่าน12เมตรได้นะครับโดยที่ไม่มีเสาเลยเนี่ยนะครับเพื่อให้ต้นไม้เนี่ยดูเด่นเป็นสง่าแล้วก็เป็นโถงด้านล่างเลยลักษณะนี้ก็ตอบในเรื่องสุนทรียศาสตร์นะครับสถาปนิกเชียร์คุณพ่อก็เอาด้วยแล้วก็ในสเปซตรงนี้เองเนี่ยจะเห็นว่ามีการทำเป็นชั้นวางหนังสือซึ่งมันก็อินทิเกรตรวมไปกับขั้นบันไดที่ขึ้นไปชั้นลอยได้ด้วยใช่ค่ะอันนี้คือเป็นเหมือนบันไดภายในที่สามารถออกไปที่ชั้นดาดฟ้าได้ก็คือสำหรับส่วนของเซอร์วิสแล้วก็ที่บอกว่าอาจจะมีติดตั้งโซลาร์เซลล์ใช่ค่ะเป็นโซลาร์เซลล์แล้วก็เป็นส่วนของสวนเล็กๆของคุณพ่อแบบนี้ค่ะแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าห้องเนี้ยชายคาจะยื่นยาวกว่าพื้นที่นะครับก็กันแดดนะครับในช่วงทางทิศใต้ก็ดีนะครับแล้วก็กันแดดให้กับส่วนที่เป็นระเบียงจะเป็นระเบียงชั้น2เดียวนะที่เป็น outdoor ของบ้านหลังนี้ครับที่ออกไปใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ชายคายื่นแบบไม่มีค้ำยันเพราะนั้นก็เดินสบายนะครับแล้วก็วันที่อากาศดีๆลมดีๆเนี่ยเปิดตัวหน้าต่างตรงนี้ครับลมก็จะโฟลว์นี่คือพื้นที่ที่อยู่เหนือวินเทอร์เนลข้างล่างครับเพราะนั้นทิศลมก็จะโฟลว์ผ่านทิศนี้เลยช่องนี้ใช่ครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะไปอีกปีกหนึ่งของตัวบ้านกันนะครับซึ่งก็ต้องเดินผ่านสะพานนะโอเคครับซึ่งก็จะมีดีเทลที่น่าสนใจเดี๋ยวให้โอแอมพาไปดูได้เลยค่ะตอนนี้เราก็เดินผ่านสะพานนะครับโอ้บรรยากาศดีพี่เป็นคนชอบลักษณะทางเดินแบบนี้มากๆฮะเพราะเราก็สามารถที่จะสัมผัสกับธรรมชาติต่างๆไปได้นะแต่เห็นว่าการทำสะพานนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันไม่ง่ายทั้งในแง่โครงสร้างแล้วก็การที่เราต้องเผื่อระยะให้ต้นไม้ใช่เพราะว่านี่คือต้นไม้2ต้นที่มันอยู่ใกล้เรามากๆนะฮะใช่ครับเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าท้าทายยังไงบ้างคือเขียนแปลนยังไงก็ยังไม่แม่นยำเท่ามาแก้ได้ดังนั้นในการทำสะพานนี้ทุกส่วนขององค์ประกอบสำคัญในบ้านต้องช่วยกันเริ่มจากวันที่เราทำพื้นนะครับของชั้น2เนี่ยหรือตั้งแต่ฐานล่างนะที่จริงเพราะว่าเราต้องเผื่อตัวคานรับแรงไว้2ฝั่งของสะพานนะครับเพราะนั้นเราเผื่อโครงสร้างพื้นตรงนี้ที่ทั้งแบบข้างล่างเรายื่นแบบยาวมากแล้วเนี่ยนะครับให้รับสะพานด้วยนะครับ2ฝั่ง2เมตรตัวคานด้านบนนะครับหรืออาเสเหล็กเนี่ยนะครับก็ต้องอยู่ระหว่างจันทันที่ถูกจัดเตรียมไว้ก่อนนะครับในวันที่ทำหลังคาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูเป็นระยะห่างจันทันพอดีใช่ครับซึ่งระยะจันทันเนี่ยก็มีความยากของ2ฝั่งที่ดูเหมือนจะมิลเลอร์กันเนี่ยนะครับแต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยจะมีดาดฟ้านะครับอีกฝั่งนึงไม่มีแต่มีสะพานอย่างเดียวเพราะนั้นเราต้องเฉลี่ยกันแล้วเพราะว่าเราเห็นตัวปลายจันทันนะครับของทั้ง2ด้านเนี่ยบ้านหลังเนี้ยไม่ได้ออกแบบรูปด้านแต่เพียงภายนอกนะครับเราออกแบบรูปด้านภายในด้วยจะสังเกตเห็นว่าทางเดินคอริดอร์ที่ว่าเหมือนเป็นโดนัทมันเหมือนกันทุกด้านเลยแต่เราออกแบบคาแรคเตอร์ให้สะท้อนของแต่ละฟังก์ชันแล้วก็ส่งเสริมบริบทโดยรอบของตัวพื้นที่นั้นใช่ครับเหมือนกับสะพานดังนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าตัวสะพานเนี่ยต้องฟิตอินเข้ากับทุกอย่างที่ถูกเตรียมไปแล้วแล้วก็ในแง่โครงสร้างคืออย่างที่บอกคือมันเป็นเหล็ก12เมตรเลยโดยที่ไม่ได้มีเสารองข้างล่างด้วยเพราะอยากจะเปิดมุมมองหรือว่าให้มันไม่มีอะไรมาขวางใช่ไหมใช่ครับใช่ครับคือเราต้องการให้สิ่งที่มันลงไปที่พื้นดินเนี่ยมีแค่ต้นไม้เท่านั้นไม่ต้องการเสาการแบบเหล็กที่ลงไปที่พื้นค่ะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยนะครับจริงๆถ้าเปิดเนี่ยก็เปิดได้โดยรอบเลยนะครับ
เนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนสะพานเอาท์ดอร์ทั่วไปเนี่ยนะครับก็เปิดปุ๊บลมก็พัดเลยตรงนั้นก็มีเหมือนกันใช่ไหมฮะใช่ครับในวันที่อากาศร้อนๆอบๆก็เปิดลักษณะนั้นก็เป็นเหมือนกึ่งนอกกึ่งในอีกแล้วก็สร้างความเชื่อมต่อครับซึ่งจังหวะการเปิดของกระจกก็จะขึ้นกับต้นไม้เหมือนเดิมใช่ตรงนี้เปิดได้ตรงนี้เปิดไม่ได้แล้วเพราะต้นไม้บังแบบนี้เราก็ต้องสลับกันไปค่ะในแต่ละพื้นที่ใช่แล้วครับจริงต้นไม้ก็จะเป็นตัวกำหนดดีไซน์หลายอย่างของเรานะใช่ช่วยกันไปตั้งแต่แรกๆเลยที่โอ๊คแอมเล่าให้ฟังจริงๆทุกอย่างตามจาก2ต้นนี้มาหมดเลยสำหรับในพื้นที่ส่วนนี้นะคะพออันนี้ได้ระยะที่เราต้องการแล้วเราก็ไปวางประตูให้มันตรงกลางพอดีวางประตูอันนี้ให้ตรงกับพื้นที่ตรงนี้พอดีฉะนั้นก็สุดท้ายแล้วค่ะก็คือออกมาได้ก็คือทุกอย่างต้องมีการคอมโพรไมซ์กันตรงนั้นแบบให้ตรงนี้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยส่วนมากคือต้นไม้เขาไม่ให้ใครเลยเอาตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้เวลาปักในแปลนเราก็จะเห็นแค่เป็นจุดเนาะเป็นจุดเป็นต้นแต่พอขึ้นมาเป็น3มิติเนี่ยโอ้ข้างบนใบเขาจะแผ่เยอะโดยเฉพาะการยื่นชายคาของบ้านอย่างนี้มีผลมากใช่เราก็พยายามตัดเล็มกิ่งของเขาให้น้อยที่สุดค่ะให้เกิดการแบบว่ากระทบของเขาน้อยที่สุดอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยตัวสะพานเนี่ยเราก็มาไว้ว่าเราต้องห่างจากเขาเนี่ยอย่างน้อยประมาณ15 เซนหรือ20 เซนเพื่อให้เวลาที่ลมแรงๆมากๆเนี่ยเขาก็มีการไหวเนาะเขาจะได้ไม่มาชนกับตัวโครงสร้างเหล็กตรงนี้ครับเดี๋ยวให้โอ๊คแอมพาไปดูห้องนอนกันครับได้ค่ะใช่ครับนี่ก็เป็นพื้นที่ของห้องนอนนะครับแกปเนี่ยก็เป็นดับเบิลสเปซที่ทะลุขึ้นมาจากพื้นที่หน้าห้องนอนข้างล่างก็เป็นส่วนของ3ห้องนอนนะครับทางด้านบนนะครับแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันนะคะยังไงเรามาชมห้องแรกกันก่อนได้ครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องนอนแรกบนชั้น2นะครับซึ่งเมื่อกี้โอ๊คแอมก็บอกแล้วว่าห้องนอนแต่ละห้องมันก็จะมีสไตล์หรือว่ามีเลเยอร์ก็คือแตกต่างกันด้วยนะใช่ค่ะสำหรับห้องนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องที่อยู่ตรงหัวมุมนะคะแล้วก็เป็นห้องที่พิเศษเนี่ยก็จะมีตัวตั่งตรงนี้ค่ะตั่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตั่งที่เหมือนกับ requirement ของเจ้าของห้องนี้เนี่ยเขาอยากจะมีพื้นที่ที่เอาไว้สำหรับนั่งเล่นจะเห็นได้ว่าอันนี้จะเป็นกระจกที่แบบว่าเหมือนแบบเข้ามุมแบบนี้เลยทำให้รู้สึกว่าธรรมชาติเนี่ยมันโอบล้อมแล้วก็ได้แสงธรรมชาติเนี่ยค่ะไหลเข้ามาในห้องแบบนี้ใช่ค่ะนั่นนี้เป็นทริปเพราะว่าเป็นหน้าบ้านเนาะใช่เป็นหน้าบ้านแล้วมี privacy ด้านขวาเพื่อให้ลมเนี่ยสามารถโฟลว์ได้แล้วเราก็เช่นเคยครับเห็นต้นไม้โผล่ขึ้นมาก็เจาะพื้นก็ยอมเจาะพื้นเจาะหลังคานะครับให้ต้นไม้เขาได้โตขึ้นไปต้นไม้เดิมนี่น่าจะปีบต้นปีบนะครับแล้วก็อีกคาแรคเตอร์หนึ่งของห้องนี้ก็คืออย่างที่เห็นข้างบนค่ะจะมีชั้นลอยเล็กๆด้วยความที่เราทำเป็นฝ้าจั่วใช่ไหมคะฝ้าจั่วเนี่ยจะสร้างพื้นที่ให้เรามากขึ้นในทางตั้งจริงๆอันนี้เป็นเหล็กที่เหลือมาจากการทำสะพานเลยนะคะจะเห็นได้ว่าบางทีอาจจะดูเป็นเมมเบอร์ที่ใหญ่สำหรับสแปนแค่นี้แต่จริงๆแล้วเราพยายามที่จะ utilize ของที่มันถูกตัดออกมาแล้วค่ะมาให้มากที่สุดแล้วก็เลยเกิดเป็นตัวชั้นลอยตรงนี้ค่ะที่สามารถที่เดี๋ยวเราจะมีบันไดเหล็กค่ะมาเกี่ยวแล้วก็สามารถขึ้นมาใช้พื้นที่ข้างบนได้แบบนี้ค่ะครับก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือตัวผนังเนี่ยก็ยังคงใช้เป็นปูนของ Super Color จริงๆคือทุกๆส่วนเลยนะภายในใช่ครับแต่เราปรับสีให้ข้างบนได้เป็นโทนที่สว่างขึ้นกว่าครับเราก็เดินดูบ้านกันครบแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกของบ้านหลังนี้เนี่ยคือสัมผัสได้ถึงการเชื่อมโยงกับธรรมชาติในแบบหลายๆมุมจริงๆทีนี้ก็เลยอยากถามโอ๊คแอมว่าในการทำงานธรรมชาติเนี่ยมันมีแง่มุมไหนที่เราอยากแชร์ไหมอาจจะเป็นแง่มุมง่ายๆก็ได้เช่นเรื่องของต้นไม้ที่พอมันอยู่ใกล้ชิดกับตัวบ้านตัวอาคารมากเนี่ยบางทีเห็นโอ๊คก็มีแชร์พี่ฟังว่ารากของเขาลำต้นของเขามันก็ส่งผลกับการก่อสร้างของเราเหมือนกันแล้วตั้งแต่ที่ฐานรากเลยนะครับส่วนที่เป็นสะพานนะครับที่เป็นชั้นล่างเนี่ยจะเห็นว่ามีชิดกับต้นไม้มากนี่นะครับในส่วนรากเนี่ยต้องระวังมากบางทีรากที่เป็นราก
ใหญ่ๆของเขาเนี่ยเราต้องหลีกเลี่ยงพวกน้ำปูนอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องมีการขุดดินออกแล้วก็พาดเป็นคานเหล็กบ้างเนี่ยนะครับทำกันซึมให้ดีเนี่ยนะครับเพื่อป้องกันน้ำปูนไปทำลายรากเขาขึ้นมาสูงหน่อยก็อย่างเช่นสะพานตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีสเปซให้เขานะครับออกมาก็อาจจะเป็นเรื่องชายคาที่ต้องเผื่อให้ตัวพุ่มเขาเนี่ยให้ได้มีพื้นที่แล้วก็สามารถแตกกิ่งก้านใบต่อไปได้ครับเราเว้าพื้นที่เป็น post tension เนี่ยเพื่อให้ลำต้นเขาขึ้นมาได้เจาะรูกระเบื้องหลังคาเนี่ยเพื่อให้ต้นขึ้นไปที่คุมหลังคาได้ครับแล้วอย่างแอมเองครับมีแง่มุมไหนที่อยากแชร์ไหมครับสำหรับแอมขอพูดในแง่ของสุนทรียศาสตร์นะคะเรามองว่ามันไม่ได้สร้างแค่บ้านแต่มันสร้างเป็นมิวเซียมหรือว่า Museum of Life Museum of Life of Owner ค่ะคืออยากจะให้มันเป็นบ้านที่มันสะท้อน reflect ความเป็น owner ออกมาทำให้owner หรือผู้ใช้สอยตรงนี้เวลาเดินเข้ามาถึงปั๊บเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเป็นมีความเป็นเจ้าของเขารู้สึกผูกพันกับพื้นที่ตรงนี้เวลาที่เราเดินเป็นตรงไหนในมุมไหนต่างๆค่ะมันทำให้แอมกลับมาคิดว่าตรงนี้เราทำไปเพื่ออะไรบ้างเพราะว่าเวลาที่เราทำมิวเซียมคือเราไม่ได้ทำเป็นทางเดินเฉยๆเนาะเราต้องทำทางเดินที่มันสื่ออะไรบางอย่างกับคนที่เดินผ่านไปบ้านหลังนี้ทำให้แอมต้องกลับมาคิดตรงนี้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นการสร้างพื้นที่ตรงระเบียงตรงนี้หรือว่าเป็นการสร้างอย่างที่บอกไปว่าตรงทางเข้าอะค่ะที่เข้ามาแล้วเจอต้นไม้ตรงนี้ทำให้เกิดความรู้สึกอะไรบ้างแอมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันเต็มไปด้วยความรู้สึกต่างๆเลยเป็น very emotional มากในบ้านหลังนี้ค่ะครับจริงๆคือในหลายๆพื้นที่เองเนี่ยมันอาจจะเป็น transition space หรือเป็นพื้นที่เปลี่ยนผ่านที่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีความจำเป็นหรือเปล่าแต่ว่าท้ายที่สุดถ้าเกิดเราหาความหมายให้กับมันนะซึ่งมันอาจจะเป็นในมิติไหนก็ได้บางทีอาจจะมีฟังก์ชันบางอย่างซ่อนอยู่หรือเป็นเรื่องของการรองรับธรรมชาติที่เกิดขึ้นการให้เราได้เสพอะไรบางอย่างเพิ่มเติมมันก็มีประโยชน์ของมันเนาะใช่ค่ะครับ